ลุคไหนที่ผมชอบมากที่สุดผมชอบลุคที่มีหูกระต่ายครับที่ถ่ายที่สนามหญ้าแล้วก็มีแตงโมอืมรู้สึกว่ามันมีความแบบเป็นขี้เล่นเหมือนพวกเราสองคนแล้วก็น่ารักดีครับโทนสีมันแบบน่ารักมากแต่จริงๆชอบทุกลุคเลยครับอ่จริงๆผมชอบลุคนี้นะลุคนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยได้แต่งอ่ะเป็นลุคแบบว่าแบบนักเรียนแบบมีเรื่องมีราวปกติเราเป็นคนเรียบร้อยไงอ่าอมีโอกาสยากที่จะเจ็บช้ำอะไรขนาดนี้ ครับ MBTI เหรอครับของผมเป็น ENTPA ครับครับส่วนของผมเป็น ESTJA ครับนี่นักโต้วาทีกับนักนักบบริหาร ริหารครับผมเมมว่าพี่ต้าอู๋เลยครับผมคิดเป็นว่าน้องโรสอืมไปกินข้าวกันอืมผมก็คงจะเป็นแบบว่าเป็นไรแค่เนี้ยอืมอืมถามถามเป็นไงบ้างเป็นไงเป็นไรแบบให้เขาพูดออกมา อืม express ว่าเราเป็น good listener อืมส่วนผมไปกินข้าวกันก็เหมือนประมาณว่าเราไปคุยกันอะไรไม่เงี้ยเอาอ้วนเฮ้ยไม่เอาอ้วนแต่ว่าจริงๆคืออยากกินใช่โหจริงๆคำจำกัดความของพวกเราที่เราใช้กันมาตลอดตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงตอนนี้คือเราใช้คำว่าพาร์ทเนอร์คือพาร์ทเนอร์เนี่ยมันเป็นความหมายที่ดีมากๆเลยเพราะว่าการที่เราจะเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีกันได้เราต้องคุยกันเยอะมากเราต้องเข้าใจกันแล้วว่าแบบเนเจอร์ของแต่ละคนเป็นแบบไหนเราจะปรับจูนกันยังไงมันทำให้เราผ่านทุกช่วงแบบ situation ที่แบบทุกช่วง status แบบไม่ว่าเราจะเป็นสถานะอะไรหรือว่าเราจะเป็นแบบในหน้าที่อะไรเรารู้สึกว่าเราใช้คำนี้lead มาตลอดเลยครับมันเป็นสิ่งที่เป็นพลังบวกกับพวกเรามากครับ ใช่ because he has been my part of my life already so yes คือผมจะบอกว่ามันก็เหมือนเป็นหนึ่งส่วนของกันและกันด้วยมันเหมือนแขนซ้ายแขนขวาวิธีแนวคิดซ้ายคิดขวาแบบคนหนึงคิดหน้าคนหนึงคิดหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เลยเป็นคำว่าพาร์ทเนอร์มันคงดีมากๆเพราะว่าทุกอย่างเราคอยบีแวร์กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคอยระวังให้กันคอยคุยกันคอยปรับกันในเรื่องที่ทั้งแบบว่าดีแล้วก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับโอ้ก็มีนะครับที่เราดูดาวใช่ซินดูดาวจริงไม่มีบทพูดไม่มีบทพูดเลยจริงๆมันเป็นเหมือนเป็นฟิลแบบต้องใช้คำว่าอะไรนะมอนทาจ มอนทาจใช่มันเป็นคนมอนทาจ ไม่เข้าใจหรอกมอนถ่ายก็คือเป็นซีนเปล่าๆไม่มีอะไรเป็นซีนเราเรื่องเป็นซีนเล่าเรื่องเป็นซีนภาพใช้แบบมีใส่ดนตรีใส่อะไรเข้าไปแต่ว่าเอ้ยตัวละครมันอยากพูดเนาะใช่แต่ละคนอยากพูดมันก็เลยจริงๆเราก็แค่พูดไปแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่พูดมันเวิร์กเขาก็เลยเอามันว่าแบบถ้าวันหนึ่งพี่ไม่อยู่แล้วพี่จะขึ้นไปเป็นดาวข้างบนฟ้านั้นมองวีลงมาจากข้างบนวีต้องเข้มแข็งนะวันไหนที่เหนื่อยออกมาตรงนี้มองขึ้นไปข้างบนพี่จะมองวีจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับครับประมาณนี้วิเชื่อเรื่องวิญญาณไหม ก็เชื่อสิก็พี่อยู่มาตั้ง100 ปีเลยนะเออ นี่ครับโหจริงๆเราอยากผมอะเอาผมแล้วกันผมเนี่ยรู้สึกว่าผมอยากเป็นฟีลแบบว่าการแบบแก้แค้นการแบบว่ามีแบบมีปมอะไรเงี้ยสมมติผมมีฝาแฝดมีแบบฝาแฝดแรงเงาปะเนี่ยเฮ้ยเหมือนเป็นน้องคนหนึ่ง แรงเงาชัวร์กูว่าไม่ใช่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะจำไม่ได้แต่ว่ามันมีน้องคนหนึ่งที่เป็นฝาแฝดแต่ว่าแบบน้องเขาอ่อนแอแบบแล้วก็มีปมฆ่าตัวตายแล้วผมเหมือนเป็นพี่กลับมาอีกคาแรคเตอร์หนึ่งที่แบบอยู่หน้ากระทรวงมาต้องการที่จะแบบปกป้องน้องหาว่าใครเป็นคนฆาตกรรมแล้วเรามาเจอกับเขาที่เขาเป็นคนรักความยุติธรรมแล้วก็พาเราแบบหาแบบต้นตอตรงนั้นได้เหมือนแบบมีความแบบสืบสวนสอบสวนมีความแบบลึกลับนิดนึงแล้วก็มีอะไรแบบตรงนี้ครับดูเท่ดีส่วนผมก็คง อยากเล่นบทง่ายๆบ้างครับบทแบบที่มันเป็นชีวิตของมนุษย์ทั่วไปที่มันรู้สึกว่ามันจะรีเลทกับคนง่ายขึ้น แล้วก็อยากเล่นสิ่งที่เขาเรียกว่ามันมีความเป็นมนุษย์เยอะๆเพราะว่าจริงๆแล้วมนุษย์มันมีหลายมิติมากเรื่องของความเห็นแก่ตัวความรักตัวเองความโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งแบบนี้อยากเล่นอยากได้แสดงมันออกมาในความสีเทาๆของมนุษย์ที่ไม่ใช่ขาวสะอาดหรือว่าดำอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า อะไรแบบนี้แหละมันน่าจะสนุกมากกว่ารู้สึกได้เป็นคนอื่นจริงๆไม่ใช่แค่ตัวละครที่มันอาจจะมีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่เคยได้เล่นผ่านมาเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างไกลจากสิ่งที่เราเคยมองเห็นเราไม่ค่อยได้เห็นคนที่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะได้รับบทบาทต่อไปแอบรู้สึกว่าอยากได้ที่มันเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งแล้วก็มันมีเรื่องราวทำให้เกิดขึ้นเป็นซีรีส์ดีกว่าครับคู่แข่งเราในเรารู้ว่าเขาคุยกับเรา
แล้วก็ในขณะเดียวกันเรารู้ว่าเขาก็คุยกับอีกคนหนึ่ง มีคนมาจีบเพิ่มอ่ะ แย่ง เฮ้ยมีคนมาจีบมีคนมาแย่งอ่ะ โหของผมหมอจริงๆผมไม่ค่อยชอบเป็นตัวเลือกของใครครับผมรู้สึกว่าถ้าสมมติผมไม่รู้สิมันแล้วแต่ situation สมมติถ้าผมมาก่อนใช่ไหมแล้วรู้ว่าเขาไปคุยกับอีกคนหนึ่งผมไม่คุยเลย ผมจะออกเฟดออก แต่ถ้าสมมุติเป็นฟีลแบบว่า ก็ไม่ผมไม่เป็นตัวเลือกของใครครับ ใช่ ผมแค่รู้สึกว่าถ้าสมมติมันต้องอยู่ในโพสิชันที่ต้องไปแข่งขันกับใครสักคนหนึ่งเราแค่รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่เห็นค่าของเรา เราค่อนข้างที่จะไม่ได้ไป หมายถึงว่าเราไม่ได้ต้องการคนอื่นมากกว่าตัวเองขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้แบบว่าเอาตัวเองไปอยู่ในการแข่งขันเพื่อได้ใครสักคนหนึ่งมารู้สึกว่า ใช่ ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่คนสองคนคลิกกันแล้วคือมันแค่นั้นจบ ใช่ครับ จะได้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่มันอยู่ที่การคุยกันมากกว่า ผมไม่ชอบความรู้สึกที่ว่าสมมุติเราคุยกับเขา ในขณะเดียวกันที่เราก็รู้อยู่เต็มอกว่าเขาก็คุยกับอีกคนหนึ่งแล้วเราก็ไม่รู้ หรือ ด้วย จะแค่มี ซ้ำว่า คนจีบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเลือกใครแล้วแบบสมมุติถ้าเขาไม่เลือกเรา แล้วเราคุยไปทำไม นั่นแหละครับ ประมาณนั้น เซลล์ดิเฟนซ์สูง ผมว่าสิ่งที่เราเหมือนกันมาก ผมว่าคือการที่เรารู้จักความลำบาก รู้จักความลำบาก มันทำให้เรามีแรงแล้วก็มีความทะเยอทะยานในการที่จะทำงานทุกๆวัน แล้วก็เรารู้ว่าเรามีใครสักคนที่อยากดูแล เรามีครอบครัว เรามีคนที่เรารักอยากดูแล มันเลยเป็นแรงที่ทำให้เราแบบเฮ้ยสู้นะ สิ่งที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ง่าย ๆ เลย มันเหนื่อยนะ แต่ว่าเราก็มีแรงที่จะแบบ แล้วเรา โอเค โอ้โหเราผ่านมาจากแบบว่าบ้าน ไม่มีอะไร บ้าน เลย จนทั้งคู่ ใช่ครับ จนมากจนจัด ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกันแล้วก็แบบ ใช่ เป็นแรงผลักดัน ความพยายาม ความพยายามทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องเลยครับ สิ่งที่แตกต่างกันเหรอผมว่าวิธีคิดเนาะ อืม ซึ่งพอไอ้ที่วิธีคิดที่มันแตกต่างกันเนี้ยแต่อย่างที่บอกไปว่าเรามีเป้าหมายเหมือนกันอะ ใช่ มันเลยลงตัวหมายถึงว่าอย่างออฟโรดจะเป็นคนที่เหมือนที่ย้อนไปตรงบุคลิกที่บอกว่าเป็นนักบริหาร นัก ใช่ บ ไหม ริหาร ส่วนพี่เป็นนักโต้วาทีมันคือคนที่มีแบบความยืดหยุ่นน้อยกับคนที่มีความยืดหยุ่นมากมาอยู่ด้วยกันอะ อืม เคยไปอ่านมาแล้วจริงๆมันก็ไปตรงกับสิ่งที่อ่านเลยก็คือ เราอะทำให้เขา flexible มากขึ้น ส่วนเขาทำให้เราอะเป็นระเบียบมากขึ้น อ้าวอันนี้เรื่องจริงนะทุกคนดูจากผมเมื่อ3 ปีที่แล้วกับผมตอนเนี้ยแบบมันมีบางอย่างที่เหมือนแบบเบลนจากพี่อู๋มาเยอะมากๆเลย รู้สึกว่าพอมันอยู่อะมันมีการที่แบบส่งเสริมกัน ชีวิตใช้ง่ายขึ้น ชีวิตใช้ง่ายขึ้น รู้สึกว่าเราแบบมีมันแบบทำให้เราแกร่งขึ้นจากที่เรามีตรรกะใช่ไหมเรารู้สึกว่าเราเป็นคนมีระเบียบนี่แต่ว่าโอเคมันทำให้เรารู้สึกยืดหยุ่นได้มากขึ้นครับ ส่วนผมเองก็เข้าใจสิ่งที่มันเป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้น แบบว่าไม่ได้ปล่อยฟรีจนเกินไปเลย อืมครับ ตอบดีเว้ย เมื่อไอ้ฝ่ายตกที่นั่งลำบากเหรอผมอยู่เคียงข้างเขาบอกว่าถ้าพี่มีอะไรให้ช่วยก็บอก ถ้าช่วยได้ผมจะช่วย แค่แบบว่ารู้สึกว่าวันไหนที่แบบเขาลำบาก แค่เรายื่นมือไปช่วยเขาอะถ้าที่เราแบบว่าเราไหวครับ ไม่ไหวก็ต้องช่วย ก็ช่วยไงช่วยอยู่แล้ว พูดไว้ก่อน ฮะ พูดไว้ก่อน ช่วย คือเราเวลาเขาลำบากเราช่วยไงผมรู้สึกว่าเราจริงๆเราอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่จริงๆก็ค่อนข้าง3 ปีนี้เจอปัญหาค่อนข้างบ่อย เราเองจะรู้สึกว่าเอามุมมองความคิดของเราไปช่วยในการแก้ไขปัญหามากกว่าว่าแบบเฮ้ยลองถ้าสมมติทางนี้ตันลองอีกแบบหนึ่งไหมหรือแม้แต่กระทั่งปัจจุบันแค่เป็นกำลังใจให้เฉยๆเลยแล้วให้เขาแบบว่า ผมว่าพอเขาได้รับจากเราไปเยอะๆแล้วอะหลังๆคือแค่จะให้กำลังใจแล้วบอกว่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยจัดการมัน ปัญหาแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ปล่อยไปอะไรอย่างเงี้ย ครับ ผมว่าลาไซคอน ผมรู้สึกว่ามัน จริงๆทางลาไซคอนทางลาสวันทั้งซีรีส์เลยนะ คือ รู้สึ ทุก ว่า อย่าง ทุกเรื่องมันเหมือนเป็นสเต็ปใหญ่หมดเลยเนาะ คนละแบบใช่ 4 สเต็ปใหญ่ของเรา แต่ผมรู้สึกว่าลาไซคอนนี่คือมันเป็นสเต็ปแรก คือสเต็ปแรกแบบมัน และอะไรสเต็ปซิล สเต็ปใช้ไปพูดไม่ โท ได้ ษเขาไม่เข้าใจด้วย แบบสเต็ปแรกที่แบบสำคัญมากมันรู้สึกว่าเหมือนเราก้าวมาด้วยกันอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราย้อนกลับไปได้ เรารู้สึกว่าเรา2 คนอะถ้านึกถึงเต้าหัวรถโตมากับอะไร แล้วเราแบบจับมือมาด้วยกันจนถึงมามีทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบโหผมจำไม่มีวันลืมอะตั้งแต่วันแรกที่เจอเขาแบบวันที่เขาแบบซัพพอร์ตเราในวันที่เราไม่มีอะไรเลย วันที่เขาเลือกที่จะให้โอกาสเราเชื่อใจเราตั้งแต่วันนั้น จนแบบอย่างที่ผมบอก เขาเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆผมแล้วเป็นคนที่ผมเชื่อใจมากที่สุดเลยครับ ข
ของผมจำไม่ลืมอ่ะผมว่าน่าจะเป็นช่วงหลังๆนะช่วงแบบว่าปีครึ่งมาเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าในหลายๆอย่างเรามองเขาว่าเขารู้สึกจากคนที่เรารู้สึกว่าคงไม่ไม่เข้าใจเราแล้วแหละ แต่ว่าเขากลายเป็นคนที่เราเข้าใจเรามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย อืมจำไม่ลืมก็ในช่วงที่แบบเราผ่านช่วงเวลาลำบากมากที่สุดเขานั่นแหละคือคนที่ฟังเรามากที่สุดแล้วก็เข้าใจเราจริง อืม โหผมตอนอื่นต้องขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่าได้เห็นพวกเราทั้งสองคนเห็นแบบการเติบโตของพวกเราผมรู้สึกว่ามันดีใจนะเพราะว่าสิ่งที่เราตั้งใจที่อยากจะทำผลงานออกไปมันถึงทุกคนถึงแบบว่าทุกคนที่ดูอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าผมดีใจมากๆแล้วผมอยากจะมีโอกาสไปเจอทุกคนสักครั้งหนึ่งนะผมแล้วเพราะผมอยากไปมากๆเลยครับๆผมเองก็ดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศจีนเป็นประเทศแรกที่ผมได้เริ่มตามหาความฝันอันยิ่งใหญ่จริงๆในการที่แบบว่าออกจากประเทศไทยไปยังพูดจีนไม่ได้เลยเมื่อแบบ4 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ไปแบบไปสู้ชีวิตอยู่ที่ปักกิ่งอะไรเงี้ยไปเทรนปี2 ปี2-3 ปีเหมือนมีโอกาสจะได้แบบมีแฟนคลับได้โชว์ที่นั่นแต่ว่าก็ไม่สามารถถ่ายรายการได้จนกระทั่งไปที่ชางไห่อีก อืมแล้วจะก็พอได้เห็นแฟนคลับจีนเริ่มเข้ามาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจนกระทั่งปัจจุบันแบบว่าตั้งแต่คนแรกๆคน2คน3คน4จนถึงแฟนคลับจนถึงปัจจุบันผมรู้สึกว่าทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับจีนหรือชาติไหนก็ตามผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่ทำให้เรามีแรงในการทำงานต่อตัวเราเองเราครั้งหนึงเราเคยมีความมั่นใจว่าถ้าเราไปที่จีนน่ะจะมีคนมาดูเราไหม อืเราก็มกลัวเหมือนกันเพราะเรากลัวว่าเฮ้ยเราจะไม่สามารถทำให้เขาแบบมีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้แบบว่าเราก็ดีใจนะที่คนแบบเอ้ยเข้ามากดไลค์ในเว็บป๋อเข้ามาถึงแม้ผมจะเล่นไม่เป็นหรือพิมพ์มั่วๆซั่วๆบ้างเขาก็เข้ามาช่วยแบบแก้คำให้ผมรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบณวันหนึ่งเราอยากจะกลับไปทำอะไรที่นั่นอีกหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับครับอ่ะเข้าใจแล้วเดี๋ยวพี่พูดให้ โอเคพี่พูดก่อนผมก็จะบอกกับตัวเองนะวันนั้นที่เราไม่ได้เจอออฟโรดว่าเฮ้ยน่าเสียดายเนาะอืมที่ชีวิตเราจะได้เจอกับคนคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดอาจจะไม่ใช่พาร์ทเนอร์ที่เป็นพาร์ทเนอร์ที่เพอร์เฟกที่สุดแต่ว่าเขาจะสอนอะไรเราหลายๆอย่างในชีวิตก็ลองให้โอกาสเหมือนที่เชื่อแหละว่าตัวเองจะให้โอกาสคนลองให้โอกาสแบบนั้นลองทำสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่ธรรมดาดูทำสิ่งที่มันไม่เพอร์เฟกดู แล้วอยู่จะได้อะไรมากกว่าที่คิดอืม ส่วนของผมก็จะกลับไปบอกกับตัวเองว่าผมก็เสียดายเหมือนกันเสียดายคนที่จะมาแบบไม่คิดว่าใครจะมาเปลี่ยนเราได้อะเอาจริงเมื่อก่อนผมเป็นคนค่อนข้างที่จะเซลฟ์เอสตีมสูงมากๆค่อนข้างที่จะแบบโอ้โหเราเชื่อมั่นในตัวเองมากๆจนมันมีคนที่เข้ามาทำให้เรารู้ว่าเรายังไม่มีอะไรที่เรารู้อีกเยอะอะเรายังไม่รู้อะไรอีกเยอะแล้วเข้าเหมือนมาแบบมาเติมเต็มบางอย่างทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขขึ้น ถ้าสมมุติเราไม่ได้เจอเขาแบบ3 ปีที่แล้วเราก็คงแบบชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นไหมวะแบบทุกๆวันนี้ที่เรามีความสุขขึ้นมีมีความคิดที่แบบว่ายืดหยุ่นขึ้นตอนนั้นตอนนี้ถ้าผมไม่เจอเขาผมอาจจะโหเป๊ะแข็งกระด้างกับทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เขาเข้ามาเติมเต็มทำให้ผมรู้สึกว่าความรู้สึกของคนรอบข้างโคตรสำคัญเลย